สวัสดีจ้ามาจ้ะกินจะตำก็ตำก็เรียกได้ยำก็เรียกได้ยำหอมขิงยำกุ้งหมึกลวกแล้วจ้ะกุ้งสุกกุ้งสดใส่น้ำปูครั้งแรกเหมือนกันจะลองว่าอาหารทะเลมันจะเข้ากับน้ำปูว้าวเพราะหนูก็ยังไม่เคยทำเคยแต่ยำน้ำปลาร้าเฉยๆอันเนี้ยจะเป็นยำปลาร้าน้ำปูจะลองจ้ะครั้งแรกถ้าหนูจำความไม่ผิดนะอันนี้ใส่ขิงด้วยมีพี่ขอมาว่ารีวิวน้ำพริกให้หน่อยน้ำพริกหมดจ้ะตัวหนูเองก็ไม่ได้กินหนูส่งให้ลูกค้าหมดก็เลยไม่ได้เอามารีวิวก็ได้รีวิวรอบแรกจ้ะที่ได้ของมาได้กินแค่นั้นเองแล้วก็ยังไม่ได้กินอีกเลยของหมดมาจ้ะน้ำปูคักวิธีทำลงให้แล้วจ้ะลองไปทำกันกุ้งตัวมันน้อยเคี้ยวหัวไปเลยหอมแขกตามขิงใส่ไปด้วยหอมปลาหมึกสายจ้ะน้ำคักๆอย่างนี้เนาะเอานัดขนมจีนจุ่ม
อืมไม่เหนียวจากอนกน้ำเย็นหอมขิงปาดน้ำปูนี่ใส่อะไรก็อร่อย
ผักสลัดหนูชอบกินอันนี้อีกอย่างหนึงใบมันจะยักๆเขียวๆมันจะแข็งๆนะจ๊ะกินปลาหมึกไป 3 ตัวกุ้งอีกไหมเริ่มอิ่มมันต้องใช้เป็นหมึกนี่เนาะมันถึงจะอร่อยหมึกใส่นะกับหนวดหมึกกระดองอันนี้ก็แซ่บผักสลัดก็กรอบสาวช่ำใครยังไม่เคยลองกินน้ำปูสั่งไปจ้ะแล้วลองเอาไปใส่ส้มตำยำขนมจีนเอาใส่นิดเดียวไปก่อนยังไม่ต้องใส่เยอะคักป่ะให้เราจะกินนั่นแหละจ้ะลองไปชิมลองสั่ง สั่งไปชิมดูจ้ะเราจะติดใจมันหนูนะหนูกินมาประมาณหลายปีจัดแล้วจ้ะมันแบบทีนี้เราขาดไม่ได้เลยก็เหมือนแบบมันติดเหมือนเราชอบเป็นคนชอบกินปลาร้าเนาะพอมันเจอน้ำปูแล้วมันชูรสกันมันก็เลยทำให้แบบมันหอมมันนัวมันอร่อยขึ้นจากอร่อยอยู่ที่80ใส่น้ำปูไปพอดี100พอดีจ้ะลองเอาไปชิมดูกันวันนี้เดี๋ยวหนูกินชิ้นนี้เสร็จแล้วหนูก็จะลงไปรับออเดอร์ละไปแล้วจะแซ่บๆเหมือนกันคลิปหน้าจ้า